สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช anel ของวิวแล้วนะคะคลิปนี้นะคะวิวจะไม่ได้มาแชร์ความรู้เองแต่ว่าวิวได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะประเด็นในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเลยก็คือสาเหตุของการเกิดมะเร็งวิธีการป้องกันแล้วก็รักษานะคะที่เรามาพูดถึงประเด็นนี้กันเนี่ยเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสก็คือเคสของคุณหมอวัย 28 ปีที่คนพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่ดูแลสุขภาพดีแต่ว่าคุณหมอพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยมาแชร์มุมมองใหม่ของสาเหตุของการเกิดมะเร็งที่อาจจะเป็นต้นตอการเกิดมะเร็งของคุณหมอด้วยนะคะตอนนี้วิวก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.คล้ายอักษรสุทธิภาพคงระพีพรค่ะค่ะข้อมูลที่เราพูดกันในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะจะ based on วิจัย research จากทั่วโลกจะเป็น fact 100% นะคะทีนี้วันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของมะเร็งปอดในผู้ป่วยอายุน้อยก็มีเรื่องที่จะมาแชร์ในเคสผู้ป่วยของเราที่อายุเพียง19เป็นมะเร็งปอดเดี๋ยวเราจะให้ดู Data รายงานของน้องเขาว่าเป็นยังไงเป็นนักกีฬาแข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลยพออายุ19เป็นทีเดียวมะเร็งปอดนะคะระยะ4คล้ายๆเคสของคุณหมอนะคะก็เราเปิด lab ที่เป็นการตรวจ DNA เนี่ยค่ะมาปีนี้ปีที่ 16 แล้วค่ะอยากจะเรียนว่าเป็น lab แรกที่ทำแบบนี้ของ Southeast Asia เลยจริงๆเราได้รางวัลมาทั้งหมดเนี่ย7รางวัลใน15ปีของเราเนี่ยปีนี้ย่างปีที่16ใน7รางวัลเนี่ยเป็นรางวัลภายในประเทศ2รางวัลที่เป็นนวัตกรรมถูกรับเลือกให้เป็นเทคโนโลยีที่น่าลงทุนที่สุดและก็สิ่งที่เราเสนอไปแล้วได้รางวัลเนี่ยคือการมองเห็นการติดเชื้อในระดับ DNA ในระดับจีโนมของคนป่วยของผู้ป่วยมะเร็งคือที่เราได้5รางวัล5ปีเนี่ยนะคะเป็นการตรวจการติดเชื้อในจีโนมจะไม่เหมือนแลบอื่นเลยที่บอกว่าตรวจจีโนมเนี่ยเขาตรวจโดยดูเจิมลายหรือดู gene expression คือ epigenetic อะไรก็แล้วแต่ของเราไม่ได้ทำพวกนั้นเลยในโลกนี้ที่เขาตรวจกันเนี่ยเขาตรวจจีโนมแบบที่ถอดรหัสจีโนมแล้วก็ 99% เขาใช้เป็นสำเร็จรูปเพราะว่ามันเร็วนะแต่ของเราเนี่ยมันตรวจแบบนั้นไม่ได้เพราะของเรามันเป็นการตรวจการติดเชื้อในจีโนมแล้วก็ถือว่าเป็น personalized genome คือปกติเนี่ยคนที่เขาเห็นเชื้อกันเขาก็จะตรวจตัวเชื้อโรคเลยนะคะแต่ของ lab เราเนี่ยเราดูที่ DNA ของผู้ป่วยเลยแล้วจาก DNA ของผู้ป่วยเนี่ยเราสามารถเห็น DNA ของเชื้อโรคเนี่ยแทรกอยู่ใน DNA ผู้ป่วยแล้ว DNA ของเชื้อโรคที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นทั้งหมดเลย4กลุ่มคือแบคทีเรียพยาธิหรือปรสิตแล้วก็ราแล้วก็ไวรัสเห็นหมดเลยผู้ฟังบางท่านอาจจะต้องการความชัดเจนนะคะพอเราได้ตัวอย่างจะเป็นเลือดแห้งน้ำลายหรือน้ำลายแห้งหรือแม้แต่สเปซิเมนรูปแบบอื่นเราก็เคยทำเราก็จะสกัด DNA สกัด RNA แล้วก็ถอดรหัสมันถอดรหัส DNA ของเราถอดรหัส DNA ของเราซึ่งจะทำให้เห็นรหัสของ DNA หรือจีโนมของเชื้อโรคที่แทรกอยู่ก็คือในเซลล์ของเราใน DNA ของเราจะมีเชื้อโรคซึ่งอาจารย์เนี่ยตรวจ DNA ของเชื้อโรคที่อยู่ในเซลล์จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะแต่ใช่คือเราถอดรหัส DNA มนุษย์ทำให้เจอ DNA ของเชื้อโรคที่แทรกอยู่ใน DNA มนุษย์เราสามารถบอกได้ว่ามันเป็นเชื้ออะไรบอกได้ตั้งแต่ genus species แล้วก็ strain แล้วพอเห็นปั๊บแล้วอะไรมันแก้ไขได้ไงเรา identify เชื้อได้ไงคือเรารู้ว่าเชื้อนี่เชื้ออะไรอ๋อนี่ไงอีโคไลติดอยู่ใน DNA ของคุณต้องกำจัดมันเป็นอีโคไลร้ายแรงมันไม่ใช่อีโคไลแบบทั่วๆไปก็เคลียร์มันไปอ๋อเราเจอพยาธินี่ไงคุณต้องฆ่าพยาธิการติดเชื้อในระดับ DNA เนี่ยมันทำให้จีโนมของมนุษย์เนี่ยกลายพันธุ์แบบที่เรียกว่า somatic mutation เป็นการกลายพันธุ์ที่เจอเฉพาะในเซลล์ที่ป่วยถ้าเราเคลียร์มันได้เราก็จะไม่ป่วยเรากำจัดเซลล์พวกนี้ได้เราก็จะไม่ป่วยงานการตรวจจีโนมติดเชื้อของเราเนี่ยมันเป็น research มันเป็นงานวิจัยมีงานวิจัยมี research รองรับแล้วทำให้เรารู้ว่าการติดเชื้อนี้เราจะทำยังไงต่อก็คือว่ารู้สาเหตุแล้วก็หาวิธีแก้ไขจากงานวิจัยของคนอื่นมารองรับอีกทีนึงเรามีเคสที่เราเคยเจอแล้วก็เอาข้อมูลใน lab เราแล้วก็ข้อมูลวิจัยของทั่วโลกคนจะได้ตระหนักว่าในมะเร็งเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจากพันธุกรรมอย่างเดียวนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเจอฝุ่นแล้วก็ป่วยแต่ว่ามันต้องมีอะไรมาทำ reaction กับพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งประมาณ 5% ไม่เกิน 10% ที่เหลือเกิดจากสิ่งแวดล้อมคือมันต้องมีอะไรมากระตุ้นมันใช่สรุปเลยว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ตรวจ lab เพื่อหาเชื้อโรคใน DNA ของเราเพื่อ identify ว่ามันคือเชื้อโรคอะไรและมีฐานข้อมูลว่าเชื้อโรคอะไรเนี่ยทำให้เราเกิดโรคซึ่งพอเรารู้ว่าเชื้อโรคนี้อยู่ในร่างกายคนนี้ทำให้เขามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้เราก็เคลียร์เชื้อโรคนั้นออกก็ป้องกันเขาก็จะได้ไม่เป็นแต่ถ้าป่วยแล้วก็ยืดอายุเขา
ดูประโยคนี้ของ IARC เลยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะพูดประโยคนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปไกลกว่านี้มากแล้วเขาบอกว่าทุกปีเนี่ยจะมีมะเร็งเคสใหม่ๆประมาณ2 ล้านเคสและในจำนวนนี้จะมีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ 1.5 ล้านใน 2 ล้านทั่วโลกเลยนะคะ worldwide เพราะฉะนั้นการติดเชื้อใน DNA หรือในจีโนมเนี่ยมันจึงสำคัญมากคือการติดเชื้อนี่ก็สำคัญในร่างกายเขานะคะแต่ว่าถ้ามันเข้าไปในจีโนมหรือเข้าไปใน DNA ของคนป่วยได้เนี่ยอันนั้นตาย 1.5 มิลเลียนใน 2 ล้านทุกๆปีทีนี้ก็คำนวณไปตอนนี้มันอาจจะเกินแล้วพอดีอาจารย์ยังไม่มีเวลาค้น2022 มันคงจะมีdata ใหม่ละนะคะและก็ในเนี้ยของ IARC ยังพูดอีกว่าอันนี้ copy ของ IARC ออกมาใช้เลยนะคะยังพูดอีกว่ามะเร็งจากการติดเชื้อเนี่ยนะโดยทั่วไปแล้วมันมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่ามะเร็งชนิดอื่นแล้วทำไมก็คนเห็นอยู่ชัดๆแล้วว่า 1.5 ใน 2 ล้านแล้วมะเร็งของการติดเชื้อกับมะเร็งชนิดอื่นที่หมายถึงแตกต่างกันยังไงคะส่วนมากมันมีเชื้อเกี่ยวข้องจริงๆมันไม่มีเลยแทบหาไม่เจอเลยว่าอันไหนไม่เกี่ยวกับเชื้อเพราะว่าพอสืบค้นไปเนี่ยมันเกี่ยวเดี๋ยวมี Data เช่นมะเร็งตับอย่างเงี้ยมันชัดมากนะมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ใช่เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะไมโครไบโอมดิสไบโอซิสงั้นเรามาเข้าสู่ประเด็นเคสของคุณหมอวัย 28 ปีที่เป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามอันนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างคะนี่สาเหตุเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่า PM 2.5 เกี่ยวข้องเชื่อว่าใน PM 2.5 แถวเชียงใหม่เนี่ยอาจจะมีแร่กัมมันตรังสีอยู่นะมีแน่นอนนะคะอาจารย์ก็เริ่มสืบค้นว่า PM 2.5 เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดในเคสอายุน้อยเนี่ยหรือว่าเคสอายุมากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงอาจารย์ก็เห็นรายงานของจาม่านะคะจาม่าเป็นวารสารที่ทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์วิจัยเนี่ยคะแนนสูงมากมี impact factor สูงมากถ้าเป็นอาจารย์มหาลัยได้ตีพิมพ์ในเนี้ยโอกาสที่จะเป็นศาสตราจารย์เนี่ยเห็นอยู่ตรงหน้าเลยทีเนี้ยเลยโค้ดส่วนหนึ่งของบทความวิจัยของจาม่าเนี่ยมาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเสียชีวิตที่มันสัมพันธ์กับ PM 2.5 เนี่ยคือ cardiovascular disease หลอดเลือดหัวใจ cerebrovascular disease หลอดเลือดสมอง COPD ปอดอุดกั้นเรื้อรังtype 2 diabetes ก็คือเบาหวานชนิดที่2นะคะแล้วก็ลังแคนเซอร์คือปอดนี่เข้าเรื่องเราเลยนะแล้วก็มะเร็งปอดแล้วก็นิวโมเนียแล้วก็ chronic kidney disease ไตเรื้อรัง hypertension ความดันสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ dementia ความจำเสื่อมสมองฝ่ออะไรก็แล้วแต่เสียชีวิตจาก PM 2.5 แล้วก็มีอ้างอิงแล้วเขาก็มารวมกันถ้ายังไม่รู้ว่าพวกนี้มันเกิดจากเชื้อเนี่ยเฉพาะแค่นิวโมเนียอันเดียวแล้วก็รู้แล้วว่าอันนี้เกิดจากเชื้อนิวโมเนียคือภาวะปอดบวมค่ะมันต้องติดเชื้อแน่นอนนั่นหมายความว่าใน PM 2.5 ต้องมีเชื้อโรคอาจารย์ก็สืบค้นต่อว่ามีใครรายงานไหมตรงนี้ก็เอาที่ใกล้ประเทศเราที่สุดแล้วมี PM 2.5 เยอะมากคือประเทศจีนเมืองอยู่ตรงกลางของจีนแผ่นดินใหญ่ไม่รู้อาจารย์จะอ่านชื่อถูกหรือเปล่าซินเซียงเขาหาแบคทีเรียคอมมูนิตี้คือหาว่ามีแบคทีเรียอะไรบ้างในแต่ละฤดูของเมืองนี้ที่เจอ PM 2.5 ทั้ง4ฤดูก็จะเห็นว่าเขารายงานเป็นระดับไฟลัมกับรายงานเป็นระดับจีนัสเชื้อที่เขาเจอเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเจอในฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงอะไรก็ว่าไปนะคะที่อยู่ในฝุ่นใช่ไหมคะที่อยู่ในฝุ่น PM 2.5 จากเปเปอร์เนี่ยจากบทความนี้เขาบอกใน PM 2.5 นั้นมันจะมีอยู่18แบคทีเรียที่มันเป็นพาโทเจนคือมันเป็นตัวก่อโรค18สายพันธุ์เลยคือในฝุ่น PM 2.5 จะมีเชื้อโรค18ตัวที่มันทำให้เกิดโรคถ้าเกิดเข้าไปในตัวเราใช่ในเมืองเนี้ยในเมืองซินเซียงของจีนที่มี PM 2.5 ฝุ่นของเขาเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าที่มันเยอะเนี่ยจะเป็นอีโคไลเอสเกลิเคียโคไล19% แล้วก็อะซิลิโตแบคเตอร์ 11% ซูโดโมนาส 5% อย่างเงี้ยเป็นต้นพวกนี้คือเมเจอร์พาโทเจนิกแบคทีเรียคือเป็นตัวกาดแต่ว่าสิ่งที่เราต้องตระหนักตรงนี้ก็คือว่าอีโคไลหรือบาซิลัสอะไรพวกนี้ทุกตัวที่เขาเอ่ยมาในซูโดโมนาสเนี่ยเราเจอใน DNA ของคนที่เราตรวจก็คือคนไทยนะคะแล้วสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าตายละยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆซึ่งทุกคนรู้จักนะอีโคไลเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ในสิ่งขับถ่ายอุจจาระเพราะฉะนั้นน่ะนึกภาพดู PM 2.5 มีอีโคไลแทรกอยู่ร่องรอยอยู่นั้นแล้วเราก็สูดดมเข้าไปไม่ป่วยให้มันรู้ไปแต่อีโคไลเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์หลายสเตรนซึ่งบางอันเนี่ยทำให้ป่วยบางอันก็ไม่ป่วยแต่ยังไงก็ตามมันอยู่ในเราก็ไม่อยากให้มันเข้าไปในตัวเราแน่นอนเปเปอร์ต่อมาอาจารย์ก็อยากรู้ว่ามะเร็งปอดเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมีซิกเนเจอร์ไหมที่จะทำนายว่าเชื้อตัวนี้ถ้าเจอแล้วคนนี้ต่อไปจะเป็นมะเร็งปอดเป็นเหมือน early diagnosis
early stage lung cancer เปเปอร์เนี้ยเขาหาเชื้อตัวการที่เป็น signature ของมะเร็งปอดระยะเริ่มต้นคือถ้าเกิดใครที่มีเชื้ออันเนี้ยน่าจะมีโอกาสแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งใช่ก็คำตอบคือมีกัดไมโครไบโอมคือเชื้อที่อยู่ในลำไส้ที่เป็นตัวทำนายว่าคุณกำลังจะเป็นมะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นแต่มันอยู่ในลำไส้เหรอคะอยู่ในลำไส้แต่เราเห็นหมดถ้ามันอยู่ในจีโนมเราจะเห็นหมดทีนี้มันจะแก้ไขได้ไหมถ้าตรวจเจอก็มีเปเปอร์ที่ช่วยเราตรงนี้ก็คือว่าเวลาคนจะป่วยเนี่ยไอสัดส่วนของไมโครไบโอมของเชื้อเนี่ยที่อยู่ในตัวของคนป่วยเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมในคนป่วยจะเป็นอย่างหนึ่งในคนไม่ป่วยจะเป็นอย่างหนึ่งเราเรียกว่าไมโครไบโอมดิสเบลซิสคือปกติมันจะมีไมโครไบโอมดีที่อยู่กับเราแบบซิมเบลซิสมันจะสังเคราะห์วิตามินให้เราสังเคราะห์ฮอร์โมนช่วยเราเพิ่มภูมิให้เราอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไมโครไบโอมดิสเบลซิสเนี่ยก็คือว่ามันมีไมโครไบโอมที่เป็นเชื้อโรคมากเกินไปมากกว่าไมโครไบโอมดีแล้วก็เกิดดิสเบลซิสแล้วก็มันจะไปทำให้ภูมิเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเราตรวจแล้วเรามองเห็นตรงนี้เราสามารถดูได้ถึงสัดส่วนของมันส่วนประกอบของมันอย่างยกตัวอย่างง่ายๆแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าเชื้อเดียวแล้วบอกได้นะมันต้องตรวจเยอะมากสมมติว่าอีโคไลเราเจอในคนนี้80%ในมะเร็งปอด 80% แล้วเขามีเชื้อดีแค่ 20% แต่ในขณะที่คนปกติเนี่ยเขามีอีโคไลแค่ 20% แต่เชื้อดีเนี่ย 80% นั้นยังไงเนี่ยไอ้คนที่เป็นเนี่ยมันเขาจะป่วยเขาต้องป่วยเพราะว่าไอ้ composition ตรงนี้สัดส่วนตรงนี้มันผิดปกติไปทีเนี้ยจากอันเนี้ยเขาเลยเขียนชื่อบทความเขาว่า microbiome dysbiosis ใน lung cancer นั่นหมายความว่าเขาทำไปที่ lung cancer เลยในมะเร็งปอดเลยแล้วเขาเห็นตรงนี้ว่าไอ้สัดส่วนของเชื้อเนี่ยมันเปลี่ยนไปในคนที่เป็น lung cancer ในคนที่เป็นมะเร็งปอดแตกต่างจากคนปกติdata เขาชัดเจนมากจาก composition อันนี้จึงกำหนดการรักษาได้เพราะว่าโอ้โหอีโคไลตั้ง80มันก็ต้องเคลียร์อีโคไลให้มันเกิน80ไม่ได้มันต้องอยู่แค่20แล้วให้เชื้อดี80อย่างเงี้ยคือการตรวจการติดเชื้อในจีโนมเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะจีโนมจะเห็นเฉพาะสารพันธุกรรม DNA หรือ RNA แล้วแต่ของเชื้อที่ก่อโรคแล้วเราเจอมันอยู่ในจีโนมแล้วแปลว่ามันเตรียมที่จะทำให้เราเป็นมะเร็งแล้วเราเจอเซลล์มะเร็งแล้วคือการที่มี DNA ของเชื้อหรือ RNA ของเชื้อหรือจีโนมของเชื้อแทรกอยู่ในจีโนมมนุษย์เนี่ยแปลว่ามนุษย์คนนั้นมี somatic mutation แปลว่ามีการกลายพันธุ์ที่จะทำให้เป็นมะเร็งเกิดขึ้นแล้วหรือเป็นโรคอื่นก็ตามเบาหวานอัลไซเมอร์พาร์กินสันอะไรก็ตามแล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถ้าเพิ่งเริ่มต้นมันจะมีเชื้อกลุ่มนี้อยู่เราก็จะบอกได้เลยว่าอ๋อคุณมีตัวนี้ early stage มาแล้วนะ lung cancer ระยะแรกอาจจะเป็นระยะ zero plus ระยะก่อนป่วยกำลังจะเข้าสู่ระยะที่1เนี่ยอยู่ในตัวคุณต้องเอามันออกแต่จะเอาออกมากน้อยแค่ไหนเรามาดูตัวเป็นอีกทีหนึ่งอาจจะต้องเก็บสตูลไปตรวจอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเป็นอยู่ในเซลล์แล้วเนี่ยเราต้องกระตุ้นภูมิและกระตุ้น apoptosis ให้เซลล์พวกนี้มันตายอย่าให้มันอยู่ได้เดี๋ยวมันเกิดแบ่งตัวกลายเป็น late stage lung cancer ขึ้นมาเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยเชื้อเราจะพัฒนามากขึ้นไหมคะเช่นวิวมีเชื้อมะเร็งตอนนี้ค่ะมันยังไม่พัฒนาแต่เมื่อโตขึ้นมันจะพัฒนาไหมคะมันจะพัฒนาเมื่อไหร่เมื่อตอนที่เราอ่อนแออยู่ที่ภูมิคุ้มกันของเราแล้วก็ genetic background กรรมพันธุ์ในส่วนที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเป็นต้นทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกบทความหนึ่งเป็น pilot study เป็นการศึกษานำร่องดู DNA ทั้งจีโนมของเชื้อโรคที่อยู่ในเสมหะของผู้ป่วยมะเร็งปอดเพื่อจะหาซิกเนเจอร์ของมะเร็งปอดเหมือนกันพบว่าซิกเนเจอร์พวกนั้นเขาก็เจอเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เจอเหมือนในห้องแลบเราเลยอันนี้คือแบคทีเรียในเสมหะใช่แบคทีเรียในเสมหะในผู้ป่วยมะเร็งปอดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะสรุปไว้ว่าเราเชื่อว่าใน PM 2.5 เนี่ยมันสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปอดจริงๆในผู้ป่วย2ท่านนั้นแต่ว่าคำพูดนี้มันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานเพราะเรายังไม่ได้ตรวจจริงๆแต่ถ้าเราได้ตรวจแล้วเราเห็น Data เราก็จะยืนยันได้ว่าผู้ป่วยอายุน้อยเนี่ยท่านมีเชื้อแบบนี้ท่านถึงป่วยแล้วก็ถ้าเจอจริงก็แก้ไขได้ก็อาจจะย้ายข้างย้ายสเตจของมะเร็งได้ทำให้อายุยืนขึ้นย้ายจากมะเร็งระยะ4กลายไปเป็นระยะตั้งต้นหรือแม้แต่กระทั่งสงบไปเลยก็ได้นะครับเพราะเราเคยเจอเรามีเคสซึ่งเรามีเคสเช่นมะเร็งปอดตรวจกับเราเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วปี 59อะค่ะเป็นมะเร็งปอดตอนนี้ท่านอายุ80กว่าแล้วก็เคลียร์ได้สะอาดจากการรักษาคู่ขนานเพราะว่ายีนเขาไม่ได้กลายพันธุ์เยอะเขาจึงใช้เคมีบำบัดได้แล้วเราเจอแค่ราตัวเดียวอยู่ในเนื้อยีนส่วนที่9ของเขาใน TP53 ผู้ป่วยคนนี้ตอนนี้ก็
ออกกำลังกายทุกเช้าระวังเรื่องอาหารแข็งแรงมากแข็งแรงกว่าอาจารย์ป้าอีกส่วนใหญ่การที่เราเป็นมะเร็งก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อจากแบคทีเรียซึ่งมันเคลียร์ง่ายไหมคะอาจารย์หมายถึง แบคทีเรีย รักษา เนี่ยจะรักษาง่ายกว่าแบคทีเรียกับพยาธินะแต่ถ้าเป็นราเนี่ยกับไวรัสเนี่ยจะยากแต่ถ้าเจอแบคทีเรียเนี่ยสบายแต่ถ้าทิ้งเอาไว้ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเหมือนกับมันเป็นปลวกมันก็กินเราพุนไปเรื่อยๆที่สุดเราก็จะอ่อนแอแล้วก็จะแบ่งตัวนี่ไม่ใช่แค่เซลล์มะเร็งนะเซลล์เชื้อโรคเนี่ยมันก็แบ่งตัวจาก1เป็น2จาก2เป็น4จากล้านเป็น2ล้านอะไรก็แล้วแต่อยู่ในเซลล์ของเรานะเราก็จะป่วยหนักขึ้นอย่างอื่นก็เหมือนกันเบาหวานบกพร่องภูมิออโตอิมมูนอะไรพวกนั้นเหมือนกันเลยค่ะหรือแม้แต่เคส PD พาร์กินสันถ้าทิ้งเอาไว้ก็ยิ่งมากขึ้นแต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเชื้ออะไรแล้วรีบเคลียร์โอกาสที่จะหายจากเชื้อก็มีมากขึ้น